สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคือวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนค่ะทุกคนดูรถเสรุงซะก่อนค่ะทุกคนเห็นอะไรที่อยู่ในรถไหมคะเห็นเม็ดฝนที่อยู่ในรถไหมเนี่ยค่ะตอนนี้คือเสรุงเจอพายุฤดูร้อนนะคะที่พยากรณ์อากาศบอกว่า3 4 5นะคะ3 4 5นะคะจะมีพายุฤดูร้อนเข้าค่ะตอนนี้เสรุงบอกเลยว่าที่สวนนะคะได้รับผลกระทบแล้วค่ะทุกคนดูใบกล้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เสรุงถ่ายทำไม่ได้คือลมแรงมากค่ะลมพัดในสวนเนี่ยแรงมากนะคะมะยงชิดของลุงข้างสวนนะคะร่วงไปเยอะเลยนะคะร่วงไปเยอะเลยแล้วของเสรุงก็ร่วงค่ะตอนนี้คือชาวสวนตัวน้อยอย่างเสรุงนะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าฝนตกลมแรงค่ะสิ่งที่เราทำได้คือเป็นเวลาแห่งการพักผ่อนของชาวสวนค่ะตอนนี้สิลุงแทบจะแบบว่าทำไมฉันไม่มีเปรยวนนะคะคือพื้นที่ด้านล่างสวนของสิลุงตรงนี้นะคะสิลุงแบบถ้าฉันมีเปรยวนนะฉันจะผูกเปรยวนเชื่อมกับต้นมะยงชิด2 ฝั่งแล้วฉันก็จะแบบว่านอนลมเย็นสบายใต้เปรยวนค่ะแต่ตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนตกก็จริงแต่มันไม่ได้ตกแรงมากค่ะมันลมแล้วมันตกอลิตเติ้ลนะคะแล้วทีนี้มันทำให้ใต้ร่มมะยงชิดอะค่ะมันเย็นมากมันน่านอนกลางวันสุดๆเลยค่ะเนี่ยค่ะนี่คือความสุขของชาวสวนเลยเนี่ยซึ่งตอนนี้สิลุงบอกเลยว่าใต้ร่มมะยงชิดอะค่ะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าน่าผูกเปยวนแล้วนอนกลางวันสุดๆค่ะแต่ทำไม่ได้เพราะว่า1นะคะสิลุงไม่มีเปยวน2ก็คือฝนยังลงเม็ดอยู่นะคะฝนยังลงเม็ดทะลุฝนลงเม็ดทะลุใต้ร่มมะยงชิดอยู่นะคะซึ่งตอนนี้เสลุงจะรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะจะรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยไปตะเวนลดตามทรงพุ่มของต้นที่ยังเหลือลูกอยู่นะคะมันจะมีบางต้นที่เหลือลูกอยู่นะคะโซนด้านนี้ค่ะโซนด้านนี้1 2 3ต้นนี้เหลืออย่างละลูกที่ยังไม่งอมนะคะลูกใหญ่นะเหลือลูกใหญ่อย่างละลูกนะคะส่วนต้นนู้นเหลือหลายลูกอยู่แต่ว่าถึงยังไม่ได้ปีนนะคะแล้วก็โซนด้านนี้ค่ะโซนด้านเนี้ยนี่ด้านนี้จะเหลือหลายลูกหน่อยสิลุงก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะทุกคนจะเห็นดินเห็นไหมดินที่โดนฝนนะคะจะเป็นสีนี้เลยดินนครนายกที่สวนของเสลุงอะค่ะเวลาโดนฝนแล้วจะเป็นสีนี้เบื้องต้นก็คือเดี๋ยวเสลุงจะรอให้ฝนสงบกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวเสลุงก็จะออกไปลุยต่อแต่ว่านะตอนนี้มันเป็นเวลาพักผ่อนของชาวสวนมะยงชิดค่ะชาวสวนมะยงชิดอย่างเสลุงเราก็จะใช้รถของเราให้เกิดประโยชน์เพราะว่าเสลุงมาอยู่บ้านป้าโบต้นมะยงชิดของป้าเขาทรงพุ่มไม่หนาเท่าของเสลุงอะค่ะมันอยู่ใต้ต้นไม่ได้เนาะแล้วก็ตรงพื้นที่ลานบ้านของป้าก็ไม่มีมานั่งเสลุงก็เลยว่าทำไมเราไม่มาเอนหลังนอนในรถวะอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ชาวสวนมะยงชิดจะเข้าไปเอนหลังนอนในรถแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะขอเวลาพักผ่อนแป๊บนึงนะบุยสวัสดีค่ะ